สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องดินทีวีวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำแนวทางการแท็กกราฟฟิตี้นะครับในรูปแบบต่างๆนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะใช้ข้อความคำว่าแท็กตรงตัวเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการรอช้านะครับการแท็กจะมีรูปแบบรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงไปชมกันเลยนะครับ